ขอมอบเวลาพี่ฟิว Oh, we're gonna give Phil time now. เพราะว่าทุกคนรู้จักพี่ฟิวดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ Because everyone knows who Phil is. It's the first time he's called me P-Phil in his whole life. สงสัยต้องให้เดริกมาเป็นล่ามตลอดเพราะพี่ฟิวอยากได้ยินคำว่าพี่ใช่ไหมคะ Oh, good morning, everyone. อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ We are so blessed to be here with you. เรารู้สึกว่าเป็นพรอย่างยิ่งเลยที่ได้มาอยู่ด้วยกันที่นี่ You are a beautiful family. คุณเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก And I have been so blessed by everything that's happened these last 2 days. ๆผมรู้สึกว่าได้รับพรมากเลยใน2 วันนี้ I got so much from Barry's teaching. Did you get a lot out of that? นะผมได้รับสิ่งอะไรต่างๆเยอะแยะมากจากคำสอนของแบร์รี่พวกคุณได้เยอะเหมือนกันไหม Yes? I was so challenged. นะผมรู้สึกว่าได้รับการท้าทายที่ดีมาก And last night I dreamed I was on outreach in a communist closed country somewhere. เมื่อคืนนี้ก็เอาเก็บไปฝันนะว่าไปนำเอาริชนะคะที่ประเทศคอมมิวนิสต์สักที่หนึ่ง But the dream ended when I tried to use my iPhone to take a picture. นะแต่ว่าความฝันมันก็จบตอนที่เอา iPhone เนี่ยไปถ่ายรูป You know, something Barry did not mention that sometimes our younger generation might forget. นะก็สิ่งหนึ่งที่แบร์รี่เนี่ยไม่ได้พูดถึงนะคะซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะชอบลืม When he was doing all of that risky travel, there was no internet, no mobile phone, no Google Maps, none of that. นะคะก็คือตอนที่ไปตามประเทศต่างๆที่ปิดที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะลืมบอกไปว่าไม่มี Google Map ไม่มี iPhone ไม่มี Siri ไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีทุกอย่างเลยนะ It's a little scary to think about doing an outreach without those things now. นะลองคิดดูว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนถ้าหากว่าไปโดยไม่มีพวกเทคโนโลยีเหล่านี้ I don't have a whole lot to share. I just want to catch you up on a few things about the bigger picture. นะก็ไม่ได้พูดมากนะวันนี้เพราะว่าอยากจะให้คุณได้เห็นภาพใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง And then for us to have time to pray over our central region. แล้วก็ให้ได้มีเวลาอธิษฐานเพื่อภาคกลางของเรา But just a few things. A few of you out there don't know who we are, so I wanted to show you our family. นะก็บางคนที่นี่อาจจะไม่รู้จักเราสักเท่าไหร่ก็เลยอยากจะให้เห็นรูปภาพ You've met Derek here. Isaac, our youngest, is in university in America. นะก็คุณเห็นเดเร็กแล้วนะคะแต่ว่าไอแซคเนี่ยก็คนเล็กเนี่ยอยู่ที่อเมริกากำลังเรียนอยู่ And Seth and his family are in New Zealand. แล้วก็เซธนะคะแล้วก็ครอบครัวของเขาอยู่ที่นิวซีแลนด์ And one of the main reasons I want to show you this is just to remind all of you parents out there นะที่เอาให้ดูเพราะว่าอยากจะเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว Don't be afraid to raise your children in service to God on the mission field. นะอย่ากลัวที่จะให้ลูกของเราเนี่ยโตมาพร้อมๆกับการทำภารกิจด้วยกันกับเรา It gives them experiences with God and with people that are beyond value. นะเพราะว่ามันจะเป็นการช่วยเขาที่จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วก็กับคนอื่นๆด้วยซึ่งประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันมีค่ามาก And I have to say, I teared up just a little bit watching Derek up here leading worship and reading scripture for all you. นะก็ขณะที่เดเร็กกำลังช่วยนำนมัสการแล้วก็อ่านข้อคัมภีร์เนี่ยอยากจะบอกเลยนะว่าน้ำตาของพ่อเนี่ยก็บอกว่าปริ่มๆแล้ว They may not all grow up to be YWAMers, but God will use that experience in a wonderful way. นะถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่โตมาแล้วก็มาเป็นสตาร์ไวแวมแต่ว่าพระเจ้าจะใช้ประสบการณ์เหล่านั้นเพื่อพวกเขาเนี่ยจะเป็นพระพรกับที่อื่น And especially for our Thai parents here, ๆนะแล้วก็โดยเฉพาะพ่อแม่คนไทย you are breaking a chain คุณกำลังหักโซ่ตรวน as you raise your children knowing the Lord, and their families and the next generation will have all the blessings that come from that. นะเพราะว่าคุณกำลังทำให้โซ่ตรวนต่างๆที่มันเป็นของคนไทยเนี่ยหักไปแล้วต่อไปเนี่ยลูกของคุณลูกหลานของคุณเนี่ยแล้วก็ลูกหลานของลูกๆคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้เอาพระพรมรดกเหล่านี้เนี่ยส่งต่อไป So even though it may be very difficult at times, don't give up. Their family will have a completely different world.
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะยากลำบากในตอนนี้แต่อย่าให้เราท้อแท้ใจเพราะว่าครอบครัวของลูกๆของเราเนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งจะเป็นอีกโลกหนึ่งเลย Amen. เอเมนไหม So this year, Cindy and I have had the wonderful privilege of going to all 4 of the regional conferences. ปีนี้ผมแล้วก็ซินดี้เนี่ยมีสิทธิพิเศษมากๆเลยที่สามารถไปในการประชุมทุกภาค So I wanted to show you a photo of each of those. ก็อยากจะให้เห็นภาพนะคะแต่ละภาค This is in July. We were at the Southern Thailand Regional Conference. อันนี้นะคะเป็นภาคใต้นะคะ And their theme was Ask of me and I will give you the nations. ธีมของเขาก็คือว่าจงขอประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้าแล้วเราจะให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า And then dim these lights. Oh. ติดไฟตรงนี้นิดนึงนะคะ Then we were in the north. อันนี้ภาคเหนือ This is the Northern Thailand Conference. There were 140 adults and something like 70 children. It was huge. เรื่องหลานเยอะมากนะคะประมาณคนผู้ใหญ่เนี่ย142แต่ว่าเด็กเนี่ยประมาณ70กว่า And their theme was stretch your tent pegs. นะคะ Your tent curtains. ธีมของเขานะคะก็บอกว่าให้ยืดม่านยืดเต็นท์ของเจ้า And we had a wonderful time of worship and fellowship and giving out Bibles. เราก็ได้มีโอกาสเป็นนมัสการในการมีสามัคคีธรรมด้วยกันแล้วก็แจกจ่ายพระคัมภีร์ด้วย And then last month we were in Isan. นะก็เดือนที่แล้วเราอยู่ที่อีสาน In Ubon. ที่อุบลนะคะ Look at that big group. นะกลุ่มนี้ก็ใหญ่มากเลย Wonderful time with them. นะก็เป็นเวลาที่ดีมากกับพวกเขา And their theme was, oh, that you would bless me and enlarge my territory. นะที่พระเจ้าจะอวยพรข้าพระองค์และขยายเขตแดนข้าพระองค์ And then here we are, นะพวกเรานะคะ our nearest family. นะเป็นครอบครัวที่ใกล้ที่สุด And I've noticed there's something similar in all of these themes. นะก็เห็นธีมแต่ละภาคไหมคะว่ามันมีความเหมือนกัน And that's the expanding and blessing others beyond ourselves. การขยายเต็นท์ขยายเขตแดนที่มากกว่าตัวของเรา And that's a good thing because that's what God has called us to do as YWAM. นะซึ่งเป็นธีมที่ดีมากเพราะว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกเรา So here we are. This is what I get to look at every day in my office, all of us together. พวกเราที่ National Office นะคะดูเห็นทุกวันในออฟฟิศของผมเนี่ย You can't see it as well, but you know, it's interesting. We can look at this picture and think, oh wow, we're pretty spread out around the country. นะเวลาที่เรามองภาพนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราก็ไปกระจัดกระจายตามพื้นที่ต่างๆได้ครอบคลุมดีนะ But there's so much more, right? จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะ So much more. ยังมีอีกเยอะ So I want to. One of the things that we did in the north นะก็สิ่งหนึ่งที่เราทำในตอนภาคเหนือนะคะ is we, as part of the conference, we gave out Thai Source View Bibles. นะในช่วงที่มีการประชุมเนี่ยเราก็ออกไปแจกจ่ายพระคัมภีร์ด้วย And this project is now a nationwide project นะตอนนี้โปรเจกต์นี้นะคะก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำทั่วประเทศแล้ว where we will be able to map every single house and village that we give out Bibles to. นะเราสามารถที่จะทำแผนที่นะคะว่ามีจังหวัดไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหนที่เราได้ให้พระคัมภีร์ไปแล้วบ้าง So if this works, I want to show you a short video clip about this project. นะก็อยากจะให้เห็นนะคะว่าโปรเจกต์นี้เป็นยังไงเป็นวิดีโอคลิปสั้น It's in Thai, but you'll get the message. ๆนะก็เป็นภาษาไทยแต่คิดว่าพอดูแล้วคุณจะเข้าใจ แชร์พระคัมภีร์พวกเราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้ามีไว้สำหรับทุกคน เราใช้พระคัมภีร์แบบแสดงผู้พูดซึ่งเป็นเครื่องมือใหม่ที่ช่วยส่งเสริมการใช้พระคัมภีร์และการจัดตั้งคริสตจักรเป้าหมายของเราคือแจกพระคัมภีร์1 เล่มสำหรับทุกหลังคาพระคัมภีร์1 เล่มสำหรับนักเรียนทุกคนพระคัมภีร์4 เล่มสำหรับทุกวันซึ่งเราจะใช้พระคัมภีร์ทั้งหมด35 ล้านเล่มแล้วเราจะทำอย่างไร 1. แบ่งแยกย่อยพวกเราแบ่งแยกประเทศไทยออกเป็นส่วนๆตามสัดส่วนทางการเมืองของประเทศโดยประเทศไทยจะแบ่งออกเป็น77 จังหวัดแต่ละจังหวัดจะแบ่งย่อยออกเป็นอำเภอตำบลและหน่วยที่เล็กที่สุดคือหมู่บ้านซึ่งมีจำนวน 75,000 หมู่บ้านพวกเราได้นำข้อมูลดังกล่าวไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ www.sharebibles.com ข้อมูลจะประกอบไปด้วยจำนวนประชากรบ้านโรงเรียนนักเรียนวัดคริสตจักรพระคัมภีร์ที่ต้องการ
และค่าใช้จ่ายในการซื้อพระคัมภีร์เหล่านั้นจากเป้าหมายที่ดูเหมือนจะบรรลุได้ยากพวกเราได้แบ่งออกเป็นส่วนๆเพื่อให้สามารถทำสำเร็จได้เราอยากเชิญชวนให้คุณมาร่วมมือกับเราสามารถร่วมมือกับเราได้2ทางคือ 1. สปอนเซอร์ 2. ผู้ร่วมมือสปอนเซอร์สามารถเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งกลุ่มต่างๆคริสตจักรและองค์กรที่มีพระใจอยากให้พระคำของเจ้าเข้าไปถึงในหมู่บ้านที่ขาดแคลนพระคัมภีร์สปอนเซอร์สามารถอธิษฐานถวายทรัพย์และส่งทีมแจกพระคัมภีร์มาผู้ร่วมมือสามารถเป็นทีมคริสตจักรหรือองค์กรที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวรผู้ร่วมมือสามารถรับผิดชอบในพื้นที่ใหญ่ๆที่มีหลายๆหมู่บ้านเช่นรับผิดชอบทั้งอำเภอหรือทั้งจังหวัดในประเทศไทยผู้ร่วมมือจะเป็นผู้ส่งเสริมและสนับสนุนสปอนเซอร์และผู้ร่วมมือจะเป็นต้องทำงานร่วมกันและบันทึกข้อมูลเพื่อวัดความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมายอย่างประสิทธิภาพด้วยเหตุผลนี้พวกเราจึงได้ออกแบบแอปแชร์พระคัมภีร์ฟรีโดยแอปนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถได้รับข้อมูลที่ละเอียดและถูกต้องเกี่ยวกับการแจกพระคัมภีร์ซึ่งจะมีแผนที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงแอปจะบอกถึงประวัติการแจกพระคัมภีร์ของผู้ใช้ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเพื่อ I think the internet just decided to stop. You got the gist of it. ก็เข้าใจสักนิดนึงแล้ว So the cool thing was, at the conference, we went out and gave out these Bibles. สิ่งหนึ่งที่เท่มากเลยนะคะก็คือออกไปแล้วก็ไปให้พระคัมภีร์ด้วยกัน And now they have it so that with this app, you can, when you give a Bible to someone, you use the app, you click, and it shows exactly where you are. You can take a picture of the person with the Bible. นะคะก็คือแอปนี้นะคะพอไปให้พระคัมภีร์ปุ๊บถ่ายรูปปั๊บแล้วก็มันจะมีแชร์โลเคชันว่าไอ้ตรงที่คุณอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน And they will be able to collect in a database every single place we've given out Bibles to. ดังนั้นนะคะมันมีหลักฐานตรงนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลได้เลยว่าตรงไหนบ้างที่เราให้พระคัมภีร์ And we got to experience firsthand just how powerful a tool this is. เราก็ได้มีโอกาสมีประสบการณ์โดยตรงเลยว่าโอ้โหอุปกรณ์นี้มันช่วยมาก There's a 1-minute cartoon video you can show them on your phone, explains it. You can tell them a little bit about the Bible. We got to pray for people. It was wonderful. ก็คือว่ามันมีเป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนเล็กๆนะคะประมาณ1 นาทีก็สามารถเอาให้กับผู้คนได้อ่านได้เห็นได้มองนะคะแล้วก็เอาพระคัมภีร์ให้เขาแล้วก็อธิบายนิดนึงว่าทำไมเราถึงให้อะไรยังไงแล้วก็แค่นั้นแล้วก็เอาให้เขาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ So I want to encourage you to, you can target a village, some place that you're working in. Let your pastors know. It's a nationwide project now. นะคะก็คุณสามารถที่จะไปพูดคุยบอกกับศิษยาภิบาลของคุณก็ได้หรือว่าดูซิว่าเราจะมารวมกันในโปรเจกต์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ระดับชาติตรงนี้ได้ยังไง This is what the app looks like. It's still being tested, but it's very close to being ready, and it'll be free. นะคะก็คือว่าแอปนี้นะคะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดลองซึ่งมันก็ใช้ได้ดีมากแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะออกมาที่ App Store ต่อไปแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้ฟรีนะคะ And it's just a powerful way to reach out to a community. ก็เป็นอะไรที่มีพลังมากเลยในการที่จะเข้าหาชุมชน Those of you who were at Kansas City or who watched the videos saw that the new SourceView Bible app is now out. นะคะถ้าหากว่าคุณสำหรับคนที่ไป Kansas City เนี่ยก็จะรู้ได้ว่านะคะพระคัมภีร์แบบแสดงผู้พูดเนี่ยที่เป็นแอปเนี่ยออกมาแล้ว Now this is a different app. It has the entire Bible, but showing who is speaking. นะคะซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าก็เป็นพระคัมภีร์เดียวกันที่บอกว่าผู้พูดเรื่องนี้ใครเป็นคนพูด And it also has the spheres of society color-coded on every verse as well. แล้วก็ทุกๆข้อทุกๆคำนะคะจะมีการลงสีนะคะว่าสีนี้เป็นสีของสังคมด้านไหน So we can see from the book of Mark that it talks about family 26% of the time, economics 38%. ตัวอย่างเช่นในมาระโกนะคะในมาระโกเนี่ยมีอยู่ 15,000 เนี่ย 26% จะพูดถึงเรื่องของครอบครัว 38% พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ We can see who was speaking most of the time in Mark, and it was Jesus. นะคะแล้วก็ในมาระโกเนี่ยส่วนมากใครเป็นคนพูดก็คือพระเยซูพูดเยอะ And then the disciples. แล้วก็สาวกเป็นกลุ่มที่2ที่พูดน้อยลงมา And then Jewish leaders. แล้วก็เป็นกลุ่มผู้นำทางการเมืองของยิว And I learned that
Apostle Paul spoke the most words to somebody named Claudius Lysias. นะแล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยพูดกับคลอเดียสเยอะที่สุด Who's Claudius Lysias? คลอเดียสเลเซียสคือใคร You'll need to get the Source View Bible app and find out. นะก็ต้องไปเอาแอปนี้มาแล้วก็ไปดูซิว่าเขาเป็นใครกันนะ It's a whole different way of studying the Bible and learning things that we never knew before by looking at who's speaking, what sphere of society is being talked about. นะอันนี้ก็เป็นการศึกษาพระคัมภีร์ในอีกมิติหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใครพูดอะไรแล้วเขาพูดเรื่องอะไรมาก This represents each of the 7 spheres. นะอันนี้ก็คือเป็นรูปภาพว่าแต่ละสังคมแต่ละด้านมีเป็นยังไงบ้าง Click on the sphere of family and then you learn, okay, who talks about family the most and what passages are about family. นะคะอย่างเช่นถ้าเราเลือกของครอบครัวก็ดูซิว่าในหนังสือเล่มนี้ใครพูดเกี่ยวกับครอบครัวมากที่สุดแต่ละคนพูดเรื่องอะไรอย่างไรกี่เปอร์เซ็นต์ You can do the same for government, for celebration, for economics. นะคะคุณสามารถที่จะคลิกไปที่ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านของการเฉลิมฉลอง Whatever your passion is, you can find all kinds of new passages of the Word of God about that thing. นะไม่ว่าคุณจะมีหัวใจเรื่องอะไรนะคุณสามารถที่จะไปหาข้อมูลดีแล้วก็ไปดูว่าใครพูดอะไรบ้างได้ Okay, and as we are continuing to multiply, I want to remind you that the ALLC, Asian Leaders Learning Community, is committed to raising up more leaders here in Asia. นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า ALLC นะคะเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยทำให้คนที่เป็นผู้นำนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะในเอเชีย If our goal is to go into every Omega zone in the world, we need a lot more leaders to do that. นะถ้าหากว่าเป้าของเราเนี่ยก็คือว่าไปทุกโอเมก้าโซนในโลกใบนี้เราจำเป็นจะต้องมีผู้นำมากขึ้น This website has all kinds of resources to help develop you as a leader. นะในเว็บไซต์นี้นะคะมีทรัพยากรเยอะแยะมากมายเอกสารมากมายที่จะช่วยคุณเนี่ยที่จะได้มีโอกาสพัฒนาเป็นผู้นำ There's even things where you can go in and take an assessment and see how well am I doing in this particular area and then get more help in that area. นะคะในเว็บนี้นะคะมีกระทั่งแบบว่าเหมือนกับแบบประเมินผลนะคะแบบทดสอบตัวเองว่าในเรื่องนี้หรือเรื่องนั้นชีวิตของฉันเนี่ยอยู่จุดไหนแล้วฉันต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วเขาก็สามารถที่จะช่วยคุณได้ด้วย In the near future, we hope you can, if you feel like I need a leadership coach, I'll go to that website, let them know, and we'll find a match for you. นะคะหรือว่าบางคนอยากจะมีโค้ชนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วก็บอกให้เขารู้ว่าฉันอยากจะได้รับโค้ชนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาหาโค้ชให้คุณแล้วก็ติดต่อกัน And with that, we will have our annual leadership summit again in Chiang Mai in January. นะคะแล้วก็เราจะมีการประชุมผู้นำอีกครั้งหนึ่งที่เชียงใหม่ในเดือนมกราคม And this leadership summit is not a seminar where you sit and listen to someone talk all the time. นะแล้วก็คำว่าซัมมิตตรงนี้นะคะไม่ใช่สัมมนาที่แบบว่ามีคนสอนแล้วเราก็แค่ฟังเท่านั้น Most of the time, you will be able to sit with a senior leader in the mission and ask them questions and learn things from them directly. นะคะส่วนมากเนี่ยก็คือว่าแต่ละโต๊ะนะคะจะมีผู้นำอาวุโสซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วคุณสามารถที่จะถามคำถามแล้วคุณสามารถที่จะเรียนรู้จากเขาได้โดยตรง We'll do some coaching. แล้วก็จะมีการโคชชิ่งด้วย This will be all people working in Asia. นะจะเป็นคนที่ทำงานในเอเชียมารวมกัน Last time, half of our group was Chinese. นะครั้งที่แล้วนะคะก็ครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยเป็นคนจีน So if you want an opportunity to learn from someone who's been in the mission a while, like Sam and Pat, I think they will be there. We'll have these FaceTime sessions where it might be just 3 or 4 people with a senior leader like that, and you can just ask them whatever you want. นะคะก็จะมีคนอย่างเช่นพี่แซมพี่แพทที่เป็นผู้นำอาวุโสของเราแล้วก็มีคนอื่นๆนะคะซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีเป็นเหมือนกับ FaceTime ซึ่ง FaceTime นี้กลุ่มหนึ่งอาจจะมีสัก 3-4 คนแล้วก็ฟังผู้อาวุโสซึ่งเราสามารถที่จะถามอะไรก็ได้กับเขา I really want to encourage, especially you Thai leaders leading ministries, this is a great opportunity to learn in an Asian style and learn from our elders in the mission. นะคะก็อยากจะหนุนใจคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่เป็นผู้นำพันธกิจนะคะว่าอันนี้เป็นโอกาสอันดีเพราะว่าคนที่มาเป็นผู้นำอาวุโสเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้จักการนำในภูมิภาคเอเชีย Okay, and with that, we are doing this thing we call FaceTime with elders. เราก็ทำ FaceTime กับคนที่เป็น Elder ที่เป็นผู้นำอาวุโสของเรา Sometimes it's in person, sometimes it's online. นะบางทีก็บอกว่าเจอกันต่อหน้าบางทีก็ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ So on October 18, Tuesday,
at 10 a.m. นะวันที่ 18 ตุลา 10 โมงเช้า I'm going to do a FaceTime online with our Thai leaders who went to Kansas City. นะก็จะมีเฟซไทม์กับคนไทยที่เป็นผู้นำไทยที่ไปแคนซัสซิตี้มา Because we sent them saying, we want you to represent YWAM Thailand and bring back to share with others. นะคะก็เพราะว่าส่งพวกเขาไปเนี่ยให้เป็นตัวแทนแล้วก็กลับมารายงานว่าได้อะไรมาบ้าง So one of the ways that they're going to be able to share is through this group online discussion. นะคะก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณได้รู้นะคะว่าพวกเขาไปเราได้อะไรมาก็คือว่าเป็นการออนไลน์ตรงนี้แล้วก็จะมีการมาพูดคุยให้ฟัง And this one will be only in Thai language, อันนี้ not จะเป็น English. ภาษาไทยเท่านั้น So I will be asking them questions about what were their highlights, what did they learn, and we'll be sharing with anyone who joins. It's free. นะคะอันนี้ฟรีนะคะก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนถามเป็นพิธีกรถามว่าพวกคุณได้อะไรมาบ้างมีไฮไลท์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ในการเข้ามาฟังตรงนี้เนี่ยฟรี Benz and Dow and Sam and Pat will all be joining us. นะเบนดาวแล้วก็พี่แซมพี่แพทก็จะมาร่วมด้วย Unfortunately, Gan will be driving up country. นะแต่พอดีการไม่อยู่ But this should be a great fun time to find out what did they learn. นะแต่ก็จะเป็นเวลาที่ดีมากเลยจะได้รู้ว่าพวกเขาได้เรียนรู้อะไร So mark your calendars, October 18. นะคะให้เขียนไว้ในปฏิทินนะคะว่าวันที่ 18 ตุลา And you can join as one person or you can join as a group and all gather around the computer and learn talk that way. นะคะก็คือว่าจะดูคอมพิวเตอร์เดี่ยวๆหรือว่าจะชวนเพื่อนๆมานั่งดูด้วยกันหน้าคอมพิวเตอร์ก็ได้ The event is on the Asia Leaders Learning Community Facebook page and I'll be sending out a link as well. นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ฟิวจะส่งลิงก์ไปให้แล้วก็จะอยู่ในหน้า Facebook ของ ALC ด้วย Okay, and we have dates and a speaker for our National Staff Conference next year. ปีหน้า Staff Conference เราได้ทั้งวันและคนที่จะมาเป็นสปีกเกอร์แล้ว So mark your calendar now for August 3 to 6. นะคะเขียนไว้เลยปฏิทินเลยนะคะวันที่ 3 ถึง 6 สิงหาคม We're still praying about where, ยังไม่รู้ว่าที่ไหน but we know who. แต่เรารู้ว่าใคร Alejandro Rodriguez, who is a national leader in Argentina. นะคะอาริอันโดนั่นแหละเขาเป็นผู้นำของYWAM อาร์เจนตินา He has an amazing message about the growth and multiplication of YWAM. นะเขามีข้อความที่แบบสุดยอดมากๆเลยในเรื่องของการเติบโตของYWAM. A few years ago, we translated a little book that he wrote into Thai, and we used it in a Leaders Training Week. นะคะก็เราเคยแปลคำสอนของเขาเนี่ยมันเป็นสมุดหนังสือเล่มเล็กๆแล้วก็เอามาใช้ในการประชุมผู้นำของเราด้วย You will enjoy him. นะอยากจะบอกเลยว่าคุณจะชอบเขาแน่นอน And he's also friends with the Pope, so there's got to be good things coming from there. อารมณ์ประมาณว่าเป็นเพื่อนกับโป๊ปนะคะก็เลยน่าจะมีของสิ่งดีที่อยู่ในตัวเขาที่เราจะได้เรียนรู้ So August next year. นะก็เดือนสิงหาปีหน้านะจ๊ะ And also, Steve and Marie's book is now in Thai, the story of their life and ministry. นะตอนนี้หนังสือของพี่มารีกับพี่สตีฟนะคะเป็นภาษาไทยแล้ว Called Bring Your Eyes and See. นะดูให้เห็นกับตา I know most of you think you know Steve and Marie Good. นะคิดว่าหลายคนคิดว่าตัวเองรู้จากมารีแล้วก็พี่สตีฟ I thought I knew Steve and Marie Good. We spend Thanksgiving and Christmas together. นะผมคิดว่าผมรู้จากพี่ทั้งสองคนนี้แล้วเพราะว่าเราก็ใช้เวลาคริสต์มาสใช้เวลานู่นเวลานี้ด้วยกัน I learned all kinds of things I didn't know before. นะแต่ว่าจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมไม่รู้มาก่อน And just an amazing story of how God has led them step by step. นะแล้วก็มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเลยว่าพระเจ้าเนี่ยนำพวกเขายังไงในแต่ละก้าว And one of the reasons we so wanted it to be in Thai as well นะก็อันนึงที่ทำไมเราถึงอยากจะให้มันเป็นภาษาไทยมากก็คือ is because most of that story happened in Thailand. นะเพราะว่าเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดในประเทศไทย YWAM Thailand, YWAM Cambodia, YWAM Vietnam, all is here largely because of their faithfulness to God. นะคะทั้งYWAMประเทศไทยกัมพูชาเวียดนามนะคะที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าที่เราเป็นอย่างที่ทุกวันนี้เป็นอยู่ก็เพราะว่าสองคนนี้ได้ทำอย่างซื่อสัตย์กับพระเจ้า So their story is our story. นะเรื่องราวของเขาเนี่ยก็คือเรื่องราวของเรานั่นเอง And for the Thai copy, just for YWAMers, there's a special price of only 100 baht for you. สำหรับคนไทย100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
So they're back there at the table with Chris Lenti. นะพี่คริสเลนตี้นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือตรงโต๊ะนั้นนะคนไทย100 เดียว And I encourage you to read this book in your ministry team. I promise you will love it. นะคะก็บอกเลยนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากๆให้อ่านกันเป็นหมู่คณะกันในพันธกิจไปเลยคุณจะชอบมากแน่นอน And you'll have a new love and appreciation for our elders, Steve and Marie Good as นะ well. แล้วก็คิดว่าคุณก็จะตกหลุมรักพี่สตีฟกับพี่มารีอีกครั้งหนึ่งด้วย Okay, so thinking about our theme here. นะพูดถึงเรื่องธีมของเรา May God be gracious to us and bless us and make His face shine on us. นะขอพระพักของพระเจ้าทอดแสงเหนือพวกเราทั้งหลายเพื่อคนทั่วโลกจะทรงเมตตาและอวยพรพวกเรา Why? ทำไมเราต้องขอพระเจ้าอวยพรเรา So we can just soak up blessing and be happy and love Jesus. นะที่เราจะบอกว่าดูดเอาความชอบความดีงามพระพรต่างๆแล้วก็จะรู้สึกแฮปปี้หรือเปล่า There's a reason. นะมีเหตุผล So that เพื่อ God's ways may be known on the earth and His salvation among all nations. นะคนทั่วโลกจะทราบถึงวิถีทางของพระองค์และประชาชนทั้งหลายรู้ถึงความรอดของพระองค์ That's why we want God to bless us. นะอันนั้นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องการพระเจ้าอวยพรเรา That's why He wants to bless us. และเป็นสาเหตุว่าทำไมพระเจ้าถึงอยากอวยพรเรา Because there's so many people still who don't know Him or His kingdom. เพราะว่ายังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักพระองค์ไม่รู้จักอาณาจักรของพระองค์ And I was thinking, not there yet, just about what Barry shared with us about hope. ก็ผมคิดถึงสิ่งที่แบร์รี่ได้พูดเกี่ยวกับคำว่าความหวัง There are many Omega zones still in central Thailand who don't have the hope of Christ. มีโอเมก้าโซนหลายที่ในภาคกลางที่ยังไม่มีความหวังในพระเยซู Very, very few Christians, very, very few churches. ยังมีคริสตจักรน้อยอยู่มากแล้วก็ยังมีคนที่เป็นคริสเตียนน้อยอยู่มาก So we don't ever want to just be satisfied to be where we are. ไม่อยากจะให้เรารู้สึกพอใจกับจุดที่เราเป็น God has called us to go to where we are not. เพราะว่าพระเจ้ากำลังเรียกเราไปสู่ที่ที่เรายังไม่เคยไปถึง Maybe not us personally, อาจจะไม่ใช่ว่าตัวเราเอง but to be a part of seeing every Omega zone, every province of this region and the nations reached with the kingdom. เราอาจจะไม่ได้ไปด้วยตัวของเราเองแต่อย่างน้อยที่เราจะมีส่วนที่จะเห็นว่าพระกิตติคุณเนี่ยไปในทุกๆโอเมก้าโซนแล้วก็ในทุกๆที่ Do we have hope เรามีความหวังไหม for these provinces that still have few churches and there's no YWAM presence? เรายังมีความหวังให้กับบางจังหวัดบางที่เหล่านี้ไหมที่ยังไม่มีเบส YWAM ที่ยังไม่มีคริสตจักรหรือว่ามีคริสเตียนน้อยมาก A couple weeks ago, Joshua Naidu and I went to Singapore for a seminar called Finding 4K Solutions. ก็เมื่อที่ผ่านมาผมกับอาจารย์โยชูวาอาจารย์จอร์จเนี่ยก็ไปที่สิงคโปร์ด้วยกันเป็นงานสัมมนาที่บอกว่าเราจะหาทางในเรื่องของการทำ 4K ให้สำเร็จได้ยังไง And we should all know by now that 4K is what it means 4,000 is this term we use to describe 4,000 zones in the world. We call them Omega zones. คำว่า 4K เนี่ยก็คือว่าถ้าหากว่าเราแยกโลกของเราให้เป็น 4,000 ส่วนนี่ก็คือโอเมก้าโซนแต่ละส่วน The workshop was what are some tools that will help us to get into every Omega zone? ก็คือว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าอะไรบ้างจะช่วยเราสามารถเข้าไปในโอเมก้าโซนเหล่านี้ได้ And we had to choose one and ask some questions about that. แล้วเราก็ให้ในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยเราต้องเลือกหนึ่งอย่างแล้วก็ให้เรามาดูซิว่าไอ้หนึ่งอย่างที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้าง And I felt like the Lord pointed to Jantapuri. แล้วผมรู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยให้หัวใจกับจันทบุรีกับผม It has a special place in our hearts because we did our DTS outreach there. มันเป็นที่บอกว่าเป็นที่พิเศษในหัวใจเพราะว่าเวลาที่ผมมาเมืองไทยครั้งแรกเนี่ยผมไปออกประกาศที่จันทบุรี But as I began asking myself questions about who might could open some doors there,
นะเมื่อถามคำถามตัวเองว่าเอ๊ะมีใครบ้างที่เป็นคนสามารถเปิดประตูให้กับผมที่นั่นได้บ้าง Who else has connections there? นะหรือว่ามีใครที่มีคอนเน็กชันที่นั่นบ้าง Who else would like to see YWAM be there? นะมีใครบ้างที่อยากจะเห็นมีเบส YWAM ที่นั่น I was so surprised. I came up with a list of 7 or 8 people who we could come together and come up with a plan for how to start a new ministry in Jantaburi. นะแล้วพอเริ่มเขียนรายชื่อออกมาแล้วรู้สึกประหลาดใจมากว่าอ้าวจริงๆมีถึง7หรือ8คนเชียวนะเนี่ยที่อยู่ในหัวใจในเรื่องของจันทบุรีนี้แล้วผมก็บอกว่าส่งอีเมลไปให้พวกเขา And over those 5 days, I found that hope for Jantaburi just kept rising and rising. นะก็เชิญชวนเขาที่จะมาช่วยกันคิดวางแผนด้วยกันแล้วก็ภายใน5วันนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่าความหวังของผมเนี่ยค่อยๆมากขึ้น And as Barry shared with us, that whole climax is in faith. I found myself believing, yes, this is really possible. นะแล้วก็อย่างที่เบอร์รี่ได้พูดใช่ไหมคะเมื่อความหวังเนี่ยมีมากขึ้นปุ๊บไคลแม็กซ์ของมันก็คือว่ามีความเชื่อเนี่ยผมเริ่มเชื่อแล้วว่าใช่เราสามารถมี YWAM ที่นั่นที่จันทบุรีได้ Cindy and I may not yet get to go have our beach house on the ocean there, but นะวันเดย์ก็คือว่าถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราอาจจะยังวันนี้เราอาจจะยังไม่มีบ้านพักตากอากาศที่ชายทะเลจันทบุรีก็ตาม but I can see a way and people who might be interested to start a YWAM ministry there. นะแต่ผมเริ่มเห็นหนทางแล้วว่ามันต้องมีคนต้องมีทางที่จะไปมีเบส YWAM ที่นั่น So now there's hope and there's faith and there's the beginning of a plan. นะดังนั้นเรามีความหวังมีความเชื่อแล้วก็มีการเริ่มต้นแผนงานบางอย่าง So what we want to do this morning is to build up our hope and our faith for the rest of the provinces in central Thailand that don't yet have a YWAM presence. นะคะวันนี้เราอยากจะให้เราพัฒนาความหวังของเราพัฒนาความเชื่อของเราที่จะมองดูว่ามีที่ไหนบ้างที่เราอยากจะให้มี YWAM ที่นั่น And it's not just a YWAM presence. There are very, very few believers. นะไม่ใช่เฉพาะ YWAM เราอยากจะเห็นผู้เชื่อเพราะมีหลายที่เนี่ยมีผู้เชื่อน้อยมาก So we're not just trying to create a YWAM kingdom, but we want to see the kingdom of God in all its fullness in every one of these provinces. Amen? เราไม่ได้ต้องการที่จะให้ YWAM เนี่ยขยายเป็นอาณาจักร YWAM แต่เราอยากจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไปอยู่ในทุกๆที่อาเมนไหมครับ So this map, so in Isan, at the Isan regional staff gathering, we did this together. นะที่อีสานเนี่ยเราก็ทำสิ่งนี้ด้วยกัน And they are already targeting new provinces, not only in Isan, but in Laos and Cambodia as well. นะแล้วก็คนอีสานนะคะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดในอีสานแต่ว่าในลาวและกัมพูชาด้วย And so we spent time praying for different groups who felt like God was saying, yeah, we should focus on this one. นะแล้วก็อธิษฐานเป็นกลุ่มๆนะคะว่าเนี่ยเราควรที่จะโฟกัสตรงนี้ใครต้องการจะโฟกัสตรงนี้ก็ให้ออกมาแล้วก็อธิษฐานด้วยกัน But this morning, we want to take some time to pray into these new areas as well as pray for the ministries in the ones that we have. นะก็คือว่าเช้านี้เราอยากที่จะอธิษฐานในที่ที่เรายังไม่เคยไปแล้วก็อธิษฐานเผื่อที่ที่เราอยู่แล้วด้วย So this is a map of central Thailand. อันนี้คือภาพแผนที่ของภาคกลาง The white font is a province where YWAM is already, and the black font is where we are not. สีขาวนะคะตัวหนังสือสีขาวก็คือที่ที่มี YWAM แล้วตัวหนังสือสีดำคือที่ที่ยังไม่มี YWAM And the colors are just sections of central Thailand, the west, the east, Bangkok Metro, and then the rest of central. สีเนี่ยนะคะก็คือแค่บอกว่ามันอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาหรือทางเหนือหรือทางใต้แค่นั้นเองของภาคกลาง So we're going to take some time now to pray over this map. เดี๋ยวเราจะใช้เวลาอธิษฐานเพื่อแผนที่นี้ And I'm going to ask Sam, I think, to come and help lead us in that. เดี๋ยวพี่แซนจะเป็นคนนำ